ในเนี้ยมีคำถามเยอะมากเลยนะที่บอกว่าอยากได้พี่ปั่นเป็นแฟนจะต้องทำยังไงเนี่ยจะไม่อยากจะบอกทุกคนเลยว่าอย่าเลยอย่าทำอย่ามาลำบากมากยากมากนี่ไปเฮ้ยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำคลิปง่ายๆกันนะคะรู้สึกว่าช่วงนี้ทำคลิปแบบเล่นใหญ่ไปเยอะวันนี้เราก็จะมาตอบ Q&A กันค่ะไปเริ่มเลยถ้าติดอยู่ในจักรวาลแฟรนไชส์หนังได้หนึ่งเรื่องจะเลือกเรื่องอะไรและเป็นตัวละครแบบไหนเราจะไม่ไปอยู่โลกยากๆเช่นแบบ Game of Thrones Battle Royale หรืออะไรที่แบบมีวินาศสันตภัยอยู่แน่นอนเรารู้แล้วเราอยากอยู่ในจักรวาลแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วอยู่โรงเรียนบูสปาตงอันนี้คำถามยอดฮิตนะเรียนจบอะไรมาคณะอะไรเอกอะไรตอนม.ปลายเรียนศิลป์ญี่ปุ่นแล้วก็พอมหาลัยเนี้ยเข้าเด็กศิลปากรเอกนิเทศศิลป์ค่ะจบแค่นั้นสาเหตุที่เลือกคณะนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าจริงๆตอนแรกเราจะเข้าคอมอาร์ตรังสิตเพราะว่าเราชอบวาดการ์ตูนแล้วยุคเราตอนนั้นเนี่ยคอมอาร์ตรังสิตเป็นคณะที่วาดการ์ตูนกันแบบจริงจังที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปติวศิลปะแล้วเราเกิดติดเพื่อนที่ศิลปากรก็เลยนั่นแหละเข้าศิลปากรได้ยินปั่นเล่าว่าแต่ก่อนตัวเองเป็นเด็กเนิร์ดหน่อยอยากรู้ว่าเริ่มเข้ามาทำงานด้านสื่อได้ยังไงคะจะใช้คำว่าเด็กเนิร์ดได้ไหมคือเราไม่ใช่เด็กเรียนอะแต่ว่าเราก็ไม่ใช่เด็กกิจกรรมเราเป็นคน introvert ไม่ชอบเข้าสังคมใช้คำนั้นมากกว่าอยู่บ้านวาดรูปอ่านหนังสือของเราก็เลยเลือกสายงานที่มันไม่ต้องเจอคนมากที่สุดก็คือวาดรูปอยู่ที่บ้านคนเดียวก็ทำแบบนั้นมาหลายปีจนเรียนจบพอเรียนจบแล้วเนี่ยเรามีงานหนึ่งที่เราได้วาดโปสเตอร์หนังเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าไวกอดก็เลยมีผู้กำกับคนอื่นให้เราไปวาดโปสเตอร์หนังเรื่องต่อมาแล้วพอเจอผู้กำกับเยอะๆเข้าเขาก็เรียกไปแคสงานพ่อกับแม่เลี้ยงมายังไงถึงได้เป็นคนแบบนี้โทรไปถามแม่กันเลยดีกว่านะคะตัดภาพไปมีคนถามใน Q&A ว่าแม่เลี้ยงปั่นมายังไงทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ปั่นมาแบบให้ปั่นช่วยตัวเองได้ในอนาคตให้ปั่นฝึกสกิลฝึกทักษะโดยที่แบบคือแม่อยากจะสอนปั่นให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วโรงเรียนเป็นเพียงที่สอนให้ปั่นอ่านออกเขียนได้แล้วก็อะไรที่แม่ไม่รู้อยากให้พี่ปั่นแนะนำหนังสือภาษาอังกฤษที่อ่านไม่ยากมากแล้วสนุกด้วยเอาที่ชอบเอาเล่มที่เราอ่านตอนเด็กๆนะเราชอบ Horrible History หรือชื่อไทยประวัติศาสตร์โหดมันฮาเป็นหนังสือเล่มสั้นๆเล็กๆแล้วคำศัพท์ง่ายเล่าเรื่องประวัติศาสตร์สนุกเราชอบแล้วก็มันมีคนถามว่าเราทำไมถึงชอบอ่านประวัติศาสตร์โน่นนี่นั่นแล้วไปอ่านมาจากไหนขอตอบรวบเป็นคำถามเดียวเลยด้วยความที่โรงเรียนเราอยู่ไกลบ้านมากแล้วแถวบ้านเราก็ไม่มีเด็กคนอื่นให้เล่นด้วยเราก็จะอ่านหนังสือซึ่งมันสนุกเราก็ติดนิสัยอ่านหนังสือแบบนั้นมาแต่ไหนแต่ไรพี่ปั่นมีบุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจในชีวิตไหมชอบงานศิลปะของจิตรกรคนไหนชอบลีโอนาร์โด ดาวินชีมากคือดาวินชีเขาเป็นคนแบบเรเนซองส์แมนแบบเป็นจิตรกรก็จริงแต่ว่านอกจากการวาดรูปแล้วเนี่ยเขายังมีความสนใจในเรื่องต่างๆมากมายเช่นวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์แบบคิดค้นเครื่องร่อนหรือผ่าศพมนุษย์แล้วก็แบบสเกจอย่างละเอียดคือเขามีความเป็นแบบนักวิทยาศาสตร์คิดวิเคราะห์แยกแยะ observe อะไรอย่างเงี้ยในตัวแล้วก็ใช้ศิลปะเป็น channel ในการแบบเล่าสิ่งที่ตัวเองสนใจสิ่งที่ตัวเองอยากรู้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามีความคล้ายเราประมาณหนึ่งคือเราก็ชอบศิลปะแต่เราก็สนใจเรื่องอื่นเยอะมากๆแล้วเหมือนตอนนี้ศิลปะเป็นแค่มีเดียมที่จะเล่าเรื่องของเราเหมือนคนบางคนแบบอยากจะเล่าเรื่องก็เลยร้องออกมาเป็นเพลงหรือว่าเขียนเป็นหนังสือของเราก็คือวาดรูปก่อนอายุ30คิดว่ามีอะไรที่อยากทำแต่ยังไม่ได้ทำเด็กเรามีอะไรที่อยากทำเยอะแยะมากมายเลยนะแบบอยากเดินทางไปทั่วโลกอยากจะเป็นนักวาดรูปอยากกินนั่นนี่แต่แล้วเราได้สิ่งต่างๆเหล่านั้นมาอย่างรวดเร็วเหลือเกินจนกระทั่งตอนนี้พอถามว่ายังเหลืออะไรในชีวิตที่อยากทำไหมมันมีสิ่งที่เรายังไม่เคยทำแล้วเรารู้ว่าถ้าได้ทำมันก็คงจะดีแต่ว่าคือถ้าจะให้คิดต่อว่าอยากได้อยากมีอยากทำอะไรมันก็คิดได้เหมือนกับว่ามนุษย์เรามันเกิดมาพร้อมกิเลสอะแล้วการจะสร้างกิเลสต่อไปเรื่อยๆมันก็ทำได้แต่ว่าเราไม่อยากทำแล้วอะ
คือเราก็คงไม่ได้อยู่เฉยๆหยุดนิ่งหยุดทำอะไรในชีวิตหรอกเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้อายุเยอะเรายังแบบอยู่ในวัย20อะถ้ามันหมด aspiration ในชีวิตตั้งแต่ตอนนี้มันก็คงจะเหี่ยวเฉาหน้าดูสิ่งที่อยากจะทำก็คงเป็นต่อจากนี้เราอยากลองปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระแสชีวิตละมั้งเหมือนกับว่าเราลองไม่ควบคุมและไม่อยากอะให้มันจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดแล้วเราจะลองโต้คลื่นสิ่งที่เกิดขึ้นและสนุกกับมันดูคนอื่นเนี่ยในตอนที่เป็นเด็กเป็นวัยรุ่น20ต้นเนี่ยเขาปล่อยชีวิตไปตามหัวใจใช่ไหมแบบลองประจนภัยลองเกิดอะไรขึ้นก็เกิดแล้วก็ค่อยมากู้ชีวิตมีสติตอนที่เป็นวัยผู้ใหญ่แต่ของเราเนี่ยตรงกันข้ามของเราเนี่ยตอนเด็กเราแบบทุ่มเทตั้งใจแต่ว่าพอเป็นผู้ใหญ่แล้วกลับอยากลองปล่อยก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป มีอาหารประเทศไหนที่ยังไม่ได้ลองเราอยากจะลองบ้างคะรู้แล้วเราอยากลองกินอาหารอินูอิตอะมันแมวน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราก็ไม่อยากจะฆ่าแมวน้ำไงแต่ว่าเราก็อยากรู้ว่าแบบอาหารที่เขากินตรงนั้นอะในความที่มันหนาวมากแล้วเขาต้องแบบกินแมวน้ำกินวาฬอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงแต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกไม่ดีกับการฆ่าสัตว์เหล่านั้นอะมันก็เลยมีความทั้งแบบอยากจะเข้าใจเขาและไม่อยากจะล่ามันแต่ก็เข้าใจวิธีของเขาเนอะออกปะก็เลยแบบไม่ได้ลองสักทีแต่ว่าโคโลกเหนือโคโลกใต้อะไรเงี้ยเป็นที่ที่อยากไปเที่ยวนะแบบอยากจะไปสักครั้งหนึ่งอยากจะไปเหนือสุดของโลกไปใต้สุดของโลกอยากขึ้นไปบนสถานีอวกาศแล้วมองลงมาเห็นแบบดาวเคราะห์โลกสีน้ำเงินเมื่อกี้เพิ่งพูดเรื่องอย่าให้ชีวิตมีกิเลสไปตอนนี้กิเลสมาแล้วดูเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงวัยมัธยมมีเพื่อนที่คอยไปไหนหรือทำกิจกรรมร่วมกันบ้างไหมเพราะดูเข้าถึงยากจึงอยากรู้การใช้ชีวิตในช่วงนั้นซึ่งคิดว่าเป็นช่วงที่สำคัญช่วงหนึ่งในชีวิตใช่เราเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงและเรา require การอยู่คนเดียวเยอะมากถึงขั้นที่เราไม่สามารถจะทำงานวาดรูปร่วมห้องกับคนอื่นได้ถ้าตอนมัธยมเราไม่ได้มีเพื่อนเยอะ 80% ของเวลาชีวิตเราอยู่คนเดียวแล้วเราก็ prefer ที่มันเป็นแบบนั้นนะเรื่องเข้าถึงยากเนี่ยไม่รู้สิคนเรามันต้องเข้าถึงกันขนาดนั้นเลยเหรอแม้แต่กับแฟนเราเองเนี่ย spend time อยู่ด้วยกันบ้างแต่ว่าทุกๆคนก็ต้องมี personal space เป็นของตัวเองไม่รู้อะตรงคำถามไหมอะเราเป็นคนตอบอะไรไม่ค่อยตรงคำถามอะเพราะบางทีเราไม่เข้าใจสิ่งที่คุณถามไม่มีอะไรอยากวาดเป็นพิเศษแต่อยากฝึกวาดจะทำยังไงอันนี้เนี่ยเราพบว่าเราเป็นกับเวลาอัดคลิปอะแบบบางทีไม่รู้จะอัดอะไรอะแต่มันจะมี burst of energy บางช่วงที่แบบจู่ๆก็นึกออกขึ้นมาว่าอยากจะอัดอะไรอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นเนี่ยเราก็จะจดเอาไว้ว่าเราคิดอะไรไปแล้วก็เก็บไว้ stash ไว้เป็นไอเดียแล้วโมเมนต์ที่อยากฝึกอยากวาดอยากทำก็ค่อยแบบเปิดกลุ่มนั้นขึ้นมาดูว่าแบบว่ามีอะไรคือมันเคยทำให้เราสนใจสะดุดตาไปครั้งหนึ่งแล้วอะมันก็น่าจะทำให้เราสะดุดตาอีกครั้งหนึ่งได้นะใครถ่ายและตัดคลิปให้ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ตัดเองแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยให้น้องชายมาช่วยเป็นมือตัดแล้วก็เรื่องถ่ายเนี่ยก็ใช้คนรอบตัว ใครว่างใครแบบว่าซวยอยู่แถวนั้นก็จะโดนแบบวันนี้ว่างเปล่ามาอัดคลิปให้ด้วยใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อก็ถ้าเกิดว่าคลิปเก่าๆนะคะใช้ Premiere Pro ของ Adobe แล้วก็คลิปใหม่ๆเนี่ยใช้ Final Cut แล้วก็พวกกราฟิกต่างๆใช้ Photoshop สลับกับProcreate แล้วก็ตอนนี้กำลังฝึกใช้ Clip Studio อยู่แบบลองโปรแกรมใหม่ๆอะไรอย่างงี้แน่นอนอย่างนี้แล้วคอยย่นอะ เรื่องไอ้ที่แพ้เมื่อตอนคลิป 24 hours drawing ที่แบบเราบอกว่าเราแพ้อะไรก็ไม่รู้ใช่ปะสรุปตอนนี้เราก็ยังไม่รู้แหละว่าเราแพ้อะไรแล้วมันก็ยังคงเป็นอยู่คือเมื่อก่อนเวลาเราทาครีมที่หน้าเราก็จะทาแบบไล่มันคออะไรอย่างงี้ด้วยใช่ปะแล้วหลังๆมานี้เหมือนกับว่าเราก็ลองทาน้อยลงแล้วคออาจจะแห้งขึ้นก็เลย ไม่ค่อยเป็นผื่นไม่รู้เหมือนกันตอนนี้พี่มีมุมมองยังไงกับเรื่องความรักเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รู้สึกอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมเลยอะทุกคนมุมมองโดยองค์รวมยังคงเหมือนเดิมทุกประการรสนิยมเราเหมือนเดิมเรารู้สึกว่าคนเราจะรักใครก็ได้รวมถึงคนเรามันเลือกภาชนะที่จะมาเกิดไม่ได้และรวมถึงเรื่องของการผูกมัดและอะไรต่างๆแต่ว่าที่เปลี่ยนไปอาจจะเป็นว่าเมื่อก่อนเราจะ treat ความรักเหมือนเป็นงานชิ้นหนึ่งอะเวลาที่เรา work on ความรักอะเราไม่ได้ work on เหมือนคนรักกันเรา work on เหมือนทำงานคือเมื่อก่อนเรามีนิสัยเสียมากอย่างหนึ่งก็คือเราชอบส่งอีเมลอธิบายความรู้สึกและ
สิ่งที่เราไม่ชอบในการกระทำของคนที่เราเดทด้วย ซึ่งพอคิดกลับไปเราเป็นโคตรแบบ heartless เลยอะเรียนคุณ whatsoever ที่ดิฉันกำลังเดทอยู่ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแก้ไขสิ่งนี้แล้วทำให้เรารู้สึกดีขึ้นคุณสามารถทำได้โดย1 2 3 4 5จึงเรียนมาให้ทราบจบอีเมลสุดท้ายแล้วความรักคือ emotion ล้วนๆเลยคือเป็นสิ่งที่เราเพิ่งเข้าใจล่าสุดคือเรา fail ที่จะ assist ความรู้สึกก่อนนั่นแหละนั่นเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ว่าบางทีทำอะไรก็ทำตามความรู้สึกบ้างอะไรเงี้ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นคนพบแอสเปคของความเป็นมนุษย์มากขึ้นละมั้งนั่นแหละค่ะเราก็ไม่รู้ว่าทำไมคลิปนี้เราถึงลืมอัด outro แต่ก็เอาเป็นว่าขอบคุณมากเลยนะคะที่ดูมาจนถึงตอนนี้ทำคลิปแบบนี้ก็ดีนะนานๆทำทีมันเหมือนได้มานั่งคุยกับเพื่อนเหมือนกันก็ฝากติดตามคลิปหน้าๆแล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ